เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกวันนี้เกษตร 5.0 จะพามาดูเรื่องของ Bio Control นะคะ จะทำอย่างไรให้รากของต้นไม้นั้นมีเยอะขึ้นค่ะไมโครเรซาสามารถแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันนะคะก็คือเอนโดไมโครเรซาและก็เอ็กโตไมโครเรซาโดยเอนโดไมโครเรซานี้จะสามารถเข้าไปอาศัยอยู่ในบริเวณรากของพืชได้ เป็นการอยู่อาศัยแบบพึ่งพาอาศัยกันและอีกชนิดคือเอ็กโตไมโครเรซาคือไมโครเรซาที่อยู่รอบบริเวณรากของพืชเช่นพวกเห็ดราต่างๆนะคะอย่างเห็ดเผาะก็เป็นเอ็กโตไมโครเรซาชนิดหนึ่งค่ะไมโครเรซานะคะก็จะเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งที่สามารถเข้าไปอาศัยอยู่ในรากของพืชนะคะเมื่อไมโครเรซาเข้าไปอยู่ในรากของต้นไม้แล้วเขาจะช่วยในการเพิ่มปริมาณผิวรากของต้นไม้นอกจากนั้นยังช่วยในการดูดใช้ธาตุอาหารที่มีปัญหาในดินไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมนะคะทำให้ต้นเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นแข็งแรงเมื่อไมโครเรซาเข้าไปอยู่ที่รากเขาสามารถที่จะป้องกันโรคระบบรากนะคะของต้นไม้ได้ลดการเกิดโรคในไม้ผลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดลองกองลำไยนะคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรนะคะที่จะช่วยให้เชื้อราที่อยู่ในดินนั้นทำให้รากนั้นมีการเพิ่มพูนขึ้นและต้นไม้ของเราก็จะเจริญงอกงามขึ้นกว่าปกติด้วยนะคะสัปดาห์หน้ามาติดตามเกษตร 5.0 กันต่อค่ะปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก